เลนนี่ใครอ่ะก็เอิร์ธไงแฟนใหม่เราที่เราบอกซันเมื่อคืนอ่ะนี่น่ะเหรอวะยมทูตคิวปิดมีอำนาจโดนบันดาลให้เลนกับมาหาฉันได้ผมไม่เคยพูดว่าผมมีอำนาจโดนบันดาลให้ใครกลับมาหานายได้ ที่ผมทำได้คือการลบใครก็ได้ตามที่นายบัญชา ที่ถ้านายลบเขาไปแล้วเรนจะกลับมาหานายนายยังมีโอกาสลบใครก็ได้6 คน6 ครั้ง6 คืนผมไม่รู้จริงๆพี่ว่าไอ้เอิร์ธนี่มันเป็นใครแอบมาแทรกกลางระหว่างผมกับเลนตั้งแต่เมื่อไหร่ก็เพราะเองมองไม่เห็นไงถึงไม่รู้ เรื่องแบบนี้ใครมันจะมาทำให้เห็นวะพี่เรื่องแบบนี้หรือว่าเรื่องแบบไหน ถ้าใช้แค่ตาและไม่ได้ใช้ใจ เองก็ไม่เห็นหรอกเว้ย คิดดูดิพอไม่มีไอ้แอร์ก็มีไอ้เอิร์ธมาแทนที่อะ แอร์ไหนอ่ะ ก็ไอ้แอร์นี่พี่เมื่อคืนผมก็มาที่นี่ใช่ไหมอ้าว ถามทำไมวะ ผมแค่ถามให้แน่ใจนะ แน่ใจอะไร ฮะ แน่ใจว่าเองมีตัวตนอยู่จริงหรือเปล่าเหรอ ไม่หรอกเว้ย เพราะว่าเราทุกคนน่ะไม่มีตัวตนอยู่จริง แล้วเมื่อคืนผมอยู่ที่ไหน หรือผมอยู่ในอีกมิติเวลาหนึ่งอะผมก็ไม่รู้ เพราะว่าเวลามันไม่มีอยู่จริงไง เฮ้ยปวดหัว งั้น ผมถามหน่อยดิพี่ แต่พี่ต้องคิดก่อนตอบนะ กูไม่เคยไม่คิด กูอยากสมองฝ่ออยู่เนี่ย กูจะได้หยุดคิด ถ้าพี่มีอำนาจลบให้ใครหายไปจากโลกนี้ได้ พี่จะลบใคร โอ้โห โอ้โห ว้าว กูไม่ตอบ กูกลัวติดคุก งั้นนายจาเล็ดนายอยากลบใคร ครูสมศรี เอ้าทำไมอ่ะ ครูสมศรีตีผมในช่วงประวัติศาสตร์เพราะผม อย่า อ่ะ ไปฟังเรื่องฝังใจในวัยเรียนในจาเล็ดเลย ถึงไม่มีครูสมศรีก็อาจจะมีครูสมพร สมทรง หรือว่าสมเสร็จ จริงไหม แล้วลองคิดดูดีๆนะ ถ้าเรามีอำนาจนั้นไปอะเราลบใครไป แล้วมันจะได้อะไร เฮ้ก็อย่างเช่น พอลบคนนี้ไป เราอาจจะได้ความรักของใครกลับคืนมา เพอเจอร์ก็บอกแล้วไง ว่าคนเราอ่ะ มันเปลี่ยนไปได้ตลอดเวลา เอาสมองมานั่งคิดดีกว่า ว่ามันเปลี่ยนไปตอนไหน เพราะอะไร และหาสาเหตุที่แท้จริง เฮ้ย นี่มันวิทยาศาสตร์นี่ว่า พุทธศาสนา อภิปรัชญา เปลี่ยนไปตอนไหน เพราะอะไรผมนึกออกแล้วเฮ้ยขอบคุณมากพี่ พี่แม่งสุดยอดล้ำลึกมากอ๋อตัว ผมไปละ พรุ่งนี้อย่าลืมส่งดอกไม้นะ เนี่ยแหละมนุษย์ มีตาไว้เห็นทุกอย่าง ยกเว้นตัวเอง
พาดอกไม้เข้านอนได้แล้ว คิว ถ้ายังเมาไม่พอดื่มต่อกับผมสักแก้วนึงครับคุณสัญชัย นายนี่ชอบแช่น้ำนะ ไม่เคยมีอ่างอาบน้ำหรือไง โอ้ลืมไป ในนรกมีแต่กระทะทองแดง ผมแช่เพราะอยากให้บาปมันจางลงบ้างต่างหากล่ะ นายมีบาปอะไรติดตัวมาหรอ ผมบอกนายไม่ได้หรอก มันเป็นกฎของสวรรค์ เดี๋ยว สรุปว่านายมาจากนรกหรือสวรรค์กันแน่ ผมบอกนายแล้วไงว่าผมคือยมทูตคิวปิด ผมมาจากกึ่งกลางระหว่างนรกกับสวรรค์ ระหว่างอดีตและอนาคต ผมรู้แล้วว่าผมจะขอให้นายลบใครคืนนี้ ผิด ผมแปลกใจนะเนี่ย นายบอกให้ผมคิดให้รอบคอบไม่ใช่หรอ น่าสนใจ ผมอยากรู้ว่าใคร และอยากฟังเหตุผลของนายซะแล้วสิ ต้องฟังเหตุผลด้วยเหรอ ต้องฟังสิ ผมจะได้แน่ใจว่านายเริ่มมีเหตุผลแล้วจริงๆ ผมจะได้แน่ใจว่านายเริ่มมีสติ ไม่ปล่อยให้อารมณ์ใดๆครอบงำมีอำนาจเหนือนายง่ายๆ นายบอกให้ผมคิดให้รอบคอบไม่ใช่หรอ น่าสนใจ ผมอยากรู้ว่าใครและอยากฟังเหตุผลของนายซะแล้วสิ ต้องฟังเหตุผลด้วยเหรอ ต้องฟังสิ ผมจะได้แน่ใจว่านายเริ่มมีเหตุผลแล้วจริงๆ ผมจะได้แน่ใจว่านายเริ่มมีสติ ไม่ปล่อยให้อารมณ์ใดๆครอบงำมีอำนาจเหนือนายง่ายๆ นี่นายกำลังทดสอบผมอยู่เหรอ นายเป็นคนฉลาด รู้ไหมว่าบางทีคนฉลาดก็พลาดท่าเพราะขาดความเฉลียวนะ ใส่เสื้อผ้าซะก่อนเดี๋ยวไป แล้วนายจะแต่งตัวไปไหนนะ หรือว่านี่เป็นชุดปฏิบัติการของนาย นายชอบดูอะไรแนวนี้เหรอ
ฟาสเรื่องของชายผู้กระหายความรู้ไม่สิ้นสุด จนยอมขายวิญญาณให้เมฟิสโทเฟลิสแลกกับความรู้แจ้งถึงชีวิตที่เขาอยากได้ ผมทำการบ้านในฐานะนักแสดงนะ อ๋อ เพราะนายต้องสวมบทเมฟิสทอฟฟิลิสนายเป็นนักแสดงที่ดีนะ แต่ที่นี่ไม่สิ ในโลกคอมเมอร์เชียลเขาอาจจะไม่ต้องการนักแสดงที่ดีแบบผมก็ได้นะ เพราะทำการบ้านแทบตาย เขาให้ผมแค่หันข้างกับเงยหน้า ในขณะที่ไอโอป้านั้นแทบจะเล่นไม่ได้เลยด้วยซ้ำแต่มันดัง เขาชื่ออะไรนะ ดาราคนนั้นน่ะ เจฟฟี่วอง ในขณะที่ผมซันชายไร้หวัง นักแสดงโนเนมไม่มีใครรู้จัก นายคงไม่ขอให้ผมลบเจฟฟี่วองในคืนนี้ใช่ไหม บ้านะ ผมจะลบมันทำไม ไม่มีเจฟฟี่หว่องก็ไม่เกิดผลอะไรกับเลนซะหน่อย เพราะเลนไม่เคยสนใจพวกดารา แล้วใครกันนะ ที่นายอยากจะให้ผมลบในคืนนี้ เมฆ เมฆใครคือเมฆ แฟนเก่าของเลน ก่อนที่เขาจะมาเจอผม เหตุผล นี่นายต้องกลั่นกรองเหตุผลก่อนอนุมัติเหรอ ผมไม่มีอำนาจอนุมัติหรอก เมื่อไหร่ที่นายยืนยันคำอธิษฐาน ผมมีหน้าที่แค่ทำให้เขาคนนั้นหายไป ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม แล้วนายจะถามหาเหตุผลผมทำไม นายจะได้ไม่ต้องมานั่งลายใจภายหลังกับบาปที่นายทำน่ะสิ อันที่จริงจะโทษนายคนเดียวก็ไม่ถูกหรอก เพราะผมก็มีส่วนด้วยเหมือนกัน เราเป็นพาร์ทเนอร์อินครามขนาดแท้ นายจะเล่าให้ผมฟังได้ไหม ว่าทำไมนายถึงต้องมา มาทำหน้าที่นี้น่ะเหรอ อืม เพราะผมหนีสิ่งที่ผมเคยทำไว้ไม่พ้นนะสิ นายท ผมพูดมากกว่านี้ไม่ได้ บอกแล้วไงว่ามันเป็นกฎเล่าเรื่องของนายให้ผมฟังดีกว่า ำเรื่องของผม ก็ครอบครัว แม่ พ่อ ผมไม่มีอะไรจะเล่า นายก็มีกฎของนาย ผมก็มีกฎของผม กฎของโลกสินะ ผมเข้าใจ ถ้าคืนนี้ผมอธิษฐานให้ใครสักคนหายไป แล้วสิ่งที่ผมอธิษฐานไปเมื่อคืนนี้จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหม เหมือนเดิม แล้วไม่เหมือนเดิม หมายความว่าไง เมื่อนายอธิษฐานใหม่คำอธิษฐานเดิมจะถูกลบล้างไป และทุกคำอธิษฐานจะเริ่มจากจุดเดียวกัน คือนายเพิ่งเลิกกับเลน เหมือนรีเซ็ตใหม่ว่างั้น ทำนองนั้น แล้วที่ว่าไม่เหมือนเดิมคืออะไร ก็เพราะคำอธิษฐานใหม่ของนายจะทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปทันทีอีกเหมือนกันไง งงว่ะ ว่าแต่ไอ้กติกานี่มันตั้งอยู่บนกฎของอะไรคือผมหมายความว่า น่าจะให้ผมตอบว่ากฎของเวลา สมรรถภาพ หรือควอนตัมอะไรเงี้ยสิ นายอย่ารู้ให้มันปวดหัวเลย หรือว่าจะเป็นกฎของไสยศาสตร์ อะไรที่มนุษย์ไม่รู้ก็โยนให้ไสยศาสตร์ แต่ถ้ารู้และหาคำตอบได้เมื่อไหร่ ก็กลายเป็นวิทยาศาสตร์ ถ้าเป็นวิทยาศาสตร์ จะอธิบายตัวนายว่ายังไงดีนะ อย่าสนใจในตัวผมเลย เ
เอาเป็นว่าทุกอย่างตั้งอยู่บนกฎของความไม่แน่นอน กฎของความไม่แน่นอน ใช่ กลับมาเรื่องของนายดีกว่า เรื่องของผม โอเค ผมคิดรอบคอบแล้วว่าเมฆคือต้นเหตุที่ทำให้เลนเลิกกับผม ถ้าไม่มีเมฆผมก็จะยังคบกับเลน แอร์ก็จะไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับชีวิตเรา จบ นี่คือกฎของความน่าจะเป็นเหรอ ทำไม นายรู้อะไรก็บอกผมสิ ผมไม่รู้ นายเล่าเรื่องนายเมฆอะไรนี้ให้ผมฟังหน่อยได้ไหม เลนเลิกกับเมฆก่อนจะมาเจอผม ที่จริงเลนแก่กว่าผมตั้ง5 ปี แต่ผมไม่ได้รู้สึกว่าห่างกันนะ เราคบกันตั้ง2 เดือนกว่าเขาจะพาผมเข้าบ้าน คืนนั้น กฎของความไม่แน่นอน ใช่ กลับมาเรื่องของนายดีกว่า เรื่องของผม โอเค ผมคิดรอบคอบแล้วว่าเมฆคือต้นเหตุที่ทำให้เลนเลิกกับผม ถ้าไม่มีเมฆผมก็จะยังคบกับเลน แอร์ก็จะไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับชีวิตเรา จบ นี่คือกฎของความน่าจะเป็นเหรอ ทำไม นายรู้อะไรก็บอกผมสิ ผมไม่รู้ นายเล่าเรื่องนายเมฆอะไรนี้ให้ผมฟังหน่อยได้ไหม เลนเลิกกับเมฆก่อนจะมาเจอผม ที่จริงเลนแก่กว่าผมตั้ง5 ปี แต่ผมไม่ได้รู้สึกว่าห่างกันนะ เราคบกันตั้ง2 เดือนกว่าเขาจะพาผมเข้าบ้าน คืนนั้น นั่นคือจูบแรกของนายเหรอ บ้านะ ทำไมต้องเขิน เปล่าเขิน โตขนาดนั้นทำไมจะไม่เคยจูบ แค่นั่นมันเป็นครั้งแรกที่ผมจูบกับ ผู้ชาย เออ แล้วไงวะ มิน่าล่ะ ถึงได้ไม่ยอมแพ้ ฝังใจนี่เอง นี่นายจะฟังต่อปะเนี่ย อ่ะ ฟัง โทษที ที่จริงก็น่าประทับใจอยู่หรอก ถ้าสายตาเจ้ากรรมไม่ดันหันไปเจอไอ้หมอนั่น แฟนเก่าพี่เหรอ เรื่องมันก็น่าจะจบแค่นั้น เช้าวันรุ่งขึ้น ไอ้เจ้าเมฆก็หายไปไหนแล้วไม่รู้ คืนแรก จูบแรก ครั้งแรก ฟังดูแล้วก็น่าประทับใจดีนี่ ผมก็นึกว่าเมื่อมีผม เลนก็คงจะค่อยๆลืมคนเก่า บางทีคนเราก็ลืมอะไรไม่ได้ง่ายๆหรอกนะ ผมว่าผมใจกว้างนะ คิดว่าผมคือคนปัจจุบัน มันไม่ผิดที่จะคิดถึงอดีตบ้าง จนวันหนึ่งผมไปหาเขาที่บ้าน
ประตูห้องเก็บของแง้มอยู่ ผมก็นึกว่าเขาอยู่ข้างใน ผมเปิดเข้าไป ผมถึงได้รู้ว่าเมฆยังอยู่ในใจเขา และผมคือสิ่งที่พยายามซ้อนทับบนเงานั้น ที่ซ้อนทับเท่าไหร่ซ้อนทับขนาดไหนมันก็ซ้อนไม่ได้สนิทสักที เรนเคยเล่าเรื่องแฟนเก่าให้นายฟังไหม ไม่ เขาไม่อยากพูดถึง แต่ไม่ได้แปลว่าเขาไม่นึกถึง หลายครั้งที่ผมมองตาเขา แล้วผมไม่เห็นตัวผมอยู่ในนั้น แต่เป็นเมฆ ในเมื่อเรนฝังใจกับเมฆขนาดนั้นน่ะ นายรู้ไหมว่าทำไมเขาถึงเลิกกัน เขาไม่เคยเล่าหรอก แต่ห้องเก็บของนั้นเล่าได้ละเอียดทุกเม็ดเลยทีเดียว เขารู้จักกันที่มหาลัย เมฆเป็นนักกิจกรรม เป็นนักกีฬา เป็นนักเรียนทุนเรียนเก่ง ไม่มีอะไรเหมือนผมสักอย่างอ้อมีอย่างที่เหมือนกันคือจน ต้องดิ้นรนด้วยตัวเอง ไปไหนลากเลยคนเดียวเลยคนเดียวเลยยิงเดินหน้าเล่นซ้ายเล่นไปไม่สวนเอาตัวแล้วไปขวาเฮ้ยใจเย็นไปหาอะไรกินก่อนปะ ไม่อ่ะจะกลับพอ เราเลี้ยง ทำไมต้องเลี้ยง ก็เฮ้ยเพื่อนกัน เฮ้ยเดี๋ยวดิ อยู่ทีมเดียวกันไม่คิดจะผูกมิตรหน่อยวะ อาทิตย์หน้ามีสอบต้องอ่านหนังสือ โอ้ยตั้งอาทิตย์หน้าอีกตั้งหลายวันรีแลกซ์หน่อยดิ จะเอาจริงเอาจังกับชีวิตไปถึงไหนวะ ฟังนะ ชีวิตบางคนเขาไม่มีเวลารีแลกซ์หรอกว่ะถ้าไม่เอาจริงเอาจังกับชีวิตตอนนี้ เขาก็อาจจะไม่มีโอกาสอีกเลย นายคงไม่เข้าใจหรอก คนเราอ่ะมีโอกาสไม่เท่ากัน อะไรวะ อ้อและสำหรับเรานะ ข้าวที่คนอื่นเลี้ยงอ่ะไม่อร่อยเท่าข้าวที่ซื้อกินเองหรอกนะ นายไปเลี้ยงคนอื่นเถอะ เราไม่หิว เฮ้ยเดี๋ยวดิ ไม่เลี้ยงก็ได้ ต่างคนต่างออก โอเคปะเราหิว อุ้ยโคตรน่ากินอ่ะ ปกติกินแต่ร้านหรูๆหรือไง ก็เกินไป เราไม่ได้กินหรูทุกมื้อหรอกว่ะ
ให้ชนชั้นกลางธรรมดาธรรมดา งั้นคนที่ไม่เคยกินหรูในมื้อต้องเรียกว่าชนชั้นอะไรดีล่ะ เอาอีกแล้ว โยงเข้าเรื่องจนได้ เราแค่อยากให้นายคิด เชื่อไหมสำหรับเราและอีกหลาย ๆ คนที่อยู่ในประเทศนี้ นี่คือร้านธรรมดาที่เราฝากท้องกันทุกวัน ไม่เคยหรูไปกว่านี้กะเพราเนื้อไข่ดาวเนี่ยพิเศษสุดแล้วนะเพราะเนื้อแพงกว่าอย่างอื่น เนื้อธรรมดานี่แหละไม่ต้องวากิวเซอร์ลอยลิปอายอะไรหรอก แต่ทีนี้ในความเป็นจริง มันยังมีชนชั้นที่เหนือกว่าธรรมดา และต่ำกว่าธรรมดา ในเมื่อนายไม่เคยกินร้านแบบนี้ นายคือชนชั้นกลางระดับสูงที่อยู่เหนือเกณฑ์ธรรมดา โอ้ย พอก่อนเถอะครับ ผมรู้แล้วว่าคุณคือนักเรียนทุนสังคมวิทยา ไม่ใช่ธรรมดาธรรมดา แต่ตอนนี้ผมหิว กินก่อนเถอะครับ โคตรเผ็ด แต่โคตรอร่อย ก็เตือนแล้วไงว่าให้บอกเขาว่าไม่เอาเผ็ด ก็อยากลองดีกว่า แล้วนั่นนายไม่เผ็ดเหรอ ธรรมดา ลิ้นมันชินแล้ว สำหรับเรากะเพราเนื้อไข่ดาวจานเนี้ย พิเศษมากทำให้เรานึกอะไรได้อย่างหนึ่ง อะไร อาหารกับคนมีอะไรบางอย่างเหมือนกัน การที่จะตัดสินว่าอะไรพิเศษหรือธรรมดา ไม่ได้ขึ้นอยู่กับชนชั้น หรือราคาถูกหรือราคาแพง แต่ขึ้นอยู่กับ ครับ ขึ้นอยู่กับว่าอะไรสำหรับเราน่ะสิ เขารู้จักกันที่มหาลัย เมฆเป็นนักกิจกรรม เป็นนักกีฬา เป็นนักเรียนทุนเรียนเก่ง ไม่มีอะไรเหมือนผมสักอย่างอ๋อมีอย่างที่เหมือนกันคือจน ต้องดิ้นรนด้วยตัวเอง 5 ทุ่มแล้ว ผมอธิษฐานได้หรือยัง นายยังเล่าไม่จบเลย แล้วกฎคือนายจะอธิษฐานได้ก็ต่อเมื่อเวลาเที่ยงคืนตรงเป๊งอย่าลืมสิ นี่ ผมชักจะหิวแล้วอะออกไปหาอะไรกินกันไหม ดึกป่านนี้แล้วยังอยากกินอะไรอีก นายหิวเป็นด้วยเหรอ เป็นสิ ผมก็หิวเป็นเหมือนนายเนี่ยแหละ แล้วนายอยากกินอะไรล่ะ ข้าวกะเพราเนื้อไข่ดาว เอ้าทำไมอ่ะ ก็นายเล่าซะจนผมอยากกินเลยนี่นะ ไว้วันหลังผมจะพาไปกิน สัญญาแล้วนะ จะว่าไปมีอะไรที่ผมอยากกินตั้งหลายอย่างแล้วมีอีกตั้งหลายที่ที่ผมอยากไป นายไม่ใช่คนกรุงเทพ คือผมหมายถึงตอนที่นายเป็นคนอะ เปล่า จากสำเนียง ผมว่านายน่าจะมาจากแถวไม่รู้สิ บอกไม่ถูก ลองถ่าย เหมือน ไม่ได้อยู่ที่ไหนถาวร นี่นายเป็นนักภาษาศาสตร์เหรอ ผมจบการแสดงมานะ หูต้องไว จับสำเนียงได้เร็ว ถูกไหม ถูก ผมเกิดในจังหวัดที่ไกลโพ้น พออายุสัก 17-18 ผมก็ไปอยู่ที่อื่น ให้ผมทายอีกไหม ลองสิ นายเรียนจบมัธยม แล้วไปเรียนต่อ ผมทายถูกใช่ไหม นายนี่มันฉลาดกับเรื่องของคนอื่นจริงๆนะ เอ้า นี่นายจะด่าผมว่าเสือกนี่หว่า ผมยังไม่ได้พูดสักคำ ผมแค่แปลกใจไงว่าคนฉลาดอย่างนายอ่ะทำไม เอาละพอแล้วไม่ต้องพูด คนเรามักจะมองไม่เห็นปัญหาของตัวเองอ่ะจนอะไรมันสายไป ไม่แปลก นิสัยดี ผมเห็นปัญหาแล้วนี่ไง จะฟังต่อหรือเปล่า อ๋อ ฟังโทษที
ก็อย่างที่ผมบอก ผมไม่มีอะไรเหมือนไอ้เจ้าเมฆแค่จนเหมือนกัน ซึ่งตรงนี้แหละมั้งที่ทำให้เลนสนใจในตัวผม เขาชอบคนสู้ชีวิต ผมก็สู้ชีวิต แต่ผมกับเมฆเราสู้กันคนละแนวทาง ถึงแม้ว่าโลกภายนอกของมหาวิทยาลัยจะยังเรียกร้องกฎหมายสมรสเท่าเทียมไม่สำเร็จ แต่ในรั้วมหาวิทยาลัยของเรากลับมีเรื่องที่ไม่เท่าเทียมมากกว่านั้น เหมือนโลกในนี้ถูกคนบางกลุ่มหยุดเวลาให้ล้าหลังอยู่กับที่ ตามประกาศมหาวิทยาลัยพ.ศ. 2564 ที่กำหนดแนวทางปฏิบัติการแต่งกายของนักศึกษาตามเพศสภาพ หรือเพศภาวะ หรืออัตลักษณ์ทางเพศที่ไม่ตรงกับเพศกำเนิด เพื่อส่งเสริมความเท่าเทียมทางเพศ และคุ้มครองมิให้เกิดการเลือกปฏิบัติ แต่นี่ปีพ.ศ. 2566 แล้ว ยังมีอาจารย์บางกลุ่มบางพวกยื่นเรื่องเสนอต่อผู้บริหารมหาวิทยาลัยกีดกันไม่ให้เพื่อนของเราที่แต่งกายไม่ตรงเพศกำเนิดเข้าร่วมพิธีสำคัญต่างๆของมหาวิทยาลัย ผมถือว่านี่เป็นการทำลายประกาศของสภามหาวิทยาลัยที่เปรียบเหมือนกฎหมายสูงสุด เป็นการทำลายสิทธิความเท่าเทียม และที่สำคัญเป็นการทำลายประชาธิปไตย พวกเราจะยอมให้กลุ่มอาจารย์อนุรักษ์นิยมเพียงบางกลุ่มใช้อำนาจทำลายกฎที่เราต่อสู้เรียกร้องเพื่อให้ได้วันนี้ง่ายๆอย่างนั้นหรอครับ เมฆมีอิทธิพลทางความคิดกับเลน เขาคิดสอดคล้องไปในทางเดียวกัน จากเพื่อน ก็กลายเป็นคนรัก ตกเย็นก็พากันไปกินข้าวกะเพราเนื้อไข่ดาวด้วยกันทุกวัน จนเรียนจบต่างคนต่างทำงาน เลนทำงานในระบบได้ไม่นานก็ออกมาเปิดร้านกาแฟ ส่วนเมฆเป็นนักเคลื่อนไหวเพื่อสังคมเต็มตัว แต่คงไม่ได้เป็นที่รักของผู้มีอิทธิพลในสังคมสักเท่าไหร่หรอก นายเล่าได้ละเอียดเหมือนอยู่ในเหตุการณ์เลยนะ ต้องขอบคุณเลนที่บันทึกไว้อย่างละเอียด และขอบคุณอาชีพผมที่ต้องใช้จินตนาการ นี่นายจะบอกว่าที่นายเล่ามานี้มีจินตนาการของนายเสริมด้วยงั้นเหรอ ของนายด้วย ผมเล่า แต่ถ้านายไม่จินตนาการตามไปด้วย นายจะเห็นภาพได้ไง จริงไหม แต่ก็ต้องให้เครดิตคนเล่าอยู่ดี ผมเป็นนักแสดงนะอย่าลืมสิ ผมชอบเล่าชอบแสดงมากกว่าชอบเขียน รู้ไหม ผมเคยคิดอยากเขียน อยากบันทึกเหตุการณ์ความรู้สึกเหมือนที่เลนเคยทำ ผมซื้อสมุดมาด้วยนี่ไง แต่จนเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้เขียนสักที แต่โพสต์ลงโซเชียลมีเดียแทน ไม่นะ ผมมีเอาไว้ส่อง ไม่ได้มีไว้โพสต์ นักแสดงนี่เป็นเหมือนนายทุกคนไหมแสดงเรื่องของคนอื่น แต่ปิดเรื่องของตัวเอง เอ้า นี่นายจะด่าผมว่าเสือกเหรอ เฮ้ยเปล่าผมชักสนใจต่างหากล่ะทำไมผมไม่เคยคิดจะเรียนการแสดงการละครอะไรนี้บ้างนะ ไว้นายสอนผมหน่อยได้บ้างหรือเปล่า ได้ แต่ผมดุนะ แต่ผมเป็นยมทูตนะทำไมผมจะต้องกลัว ผมอธิษฐานได้หรือยัง นายยังไม่ได้เล่าเลยว่าทำไมเลนกับเมฆถึงเลิกกัน เลนไม่ได้บันทึกไว้ ผมรู้แค่ว่าเมฆบอกเลิก เลนอกหักตามระเบียบ ใช้จินตนาการของนายให้ผมได้เห็นภาพหน่อยสิ มีอะไรเหรอ เรา พอแค่นี้เถอะ หมายความว่าไงอะ เรา มีคนอื่น
จริงเหรอวะ ตั้งแต่เมื่อไหร่อะ สักพัก บอกได้ไหม ใครเดี๋ยวนายแน่ใจแล้วเหรอ เลนเสียใจมาก จนเขาได้มาเจอผม เลนก็เลยคิดว่านายจะมาแทนที่ของเมฆได้ ผมคิดว่างั้นนะ ก็อย่างที่ผมบอกไง หลายครั้งที่ผมมองตาเขา แล้วผมไม่เห็นตัวผมอยู่ในนั้น แต่เป็นเมฆ เดี๋ยวนะ ผมสงสัยอะไรหน่อยนึง อะไร สรุปแล้วเมฆมีคนอื่นจริงหรือเปล่า ไม่เลวข้อสงสัยของนายไม่เลวคำตอบก็คือ จริง ใคร ประชาชน เลนเองก็เพิ่งมารู้ทีหลังเหมือนกัน อุดมการณ์ ผมชักศรัทธาในตัวเขาซะแล้วสิ ถ้านายเรียกความพยายามที่จะเปลี่ยนโลก เปลี่ยนสังคมให้เป็นตามใจต้องการว่าอุดมการณ์แล้วการที่ผมต่อสู้ทุกวันนี้เพื่อให้ผมมีชีวิตที่สบายอยู่ได้ไม่เดือดร้อนด้วยการทำงานที่ผมรักให้ดีที่สุด การที่ผมอยากอยู่ในสังคมให้ได้อย่างมีความสุขคงไม่ถือเป็นผู้มีอุดมการณ์น่าศรัทธาใช่ไหมผมเชื่อว่าคนเราต้องปรับตัวเข้าหาสังคม แต่ไอ้เจ้าเมฆเขาสู้กับสังคม นี่ผมจะต้องลบเขาให้หายไปจากโลกนี้จริงๆเหรอเนี่ย ก็มันเป็นหน้าที่ของคุณไม่ใช่เหรือครับ คุณยมทูตและอีกอย่างนะ ผมบอกนายแล้วไง คราวนี้ผมคิดรอบคอบ ไม่เกิดผลกระทบอะไรกับใครให้เราต้องมานั่งละอายใจอีกหรอก ยังไง เพราะเขาหายไปอยู่แล้ว นายแค่ทำให้ไม่เคยมีเขาอยู่ในโลกนี้เท่านั้นเอง ผมชักจะงงแล้วนะเนี่ย หลังจากที่เลนมาคบกับผมแล้ว ก็ได้ข่าวว่าเมฆหายไป หมายความว่าไง หายไป ใช่ หายไป ไม่รู้ว่าเขาหนีไป หรือใครทำให้เขาหายสาบสูญ ถ้างั้นที่เขาเลิกกับเลนก็เพื่อเซฟเลน คงงั้นนะ นี่ผมจะต้องทำให้คนที่หายสาบสูญไปแล้วสาบสูญไปอีกงั้นเหรอ ก็ใช่นะสิ เป็นเพราะไอ้เจ้าเมฆนั่นแหละ ถึงมันจะสาบสูญไปแล้วแต่ความทรงจำของเลนที่เกี่ยวกับมันก็ยังมีอยู่ นายรู้ไหม ถ้ามีใครทำให้เมฆหายสาบสูญไปจริงอ่ะ ใครคนนั้นก็อำมหิตมาก แต่นายกำลังจะทำให้เขาถูกลืมไปจากโลกนี้ นายอำมหิตยิ่งกว่า ได้เวลามาฮิตของเราแล้วสิ ผมขอให้
วันนี้วันที่ 9 กุมภาพันธ์ถ้านับวันนี้ด้วยอีก 5 วันก็จะถึงวันวาเลนไทน์แล้วนะครับ ไอ้เอิร์ธหายไปแล้ว วันนี้จะหมดหน้าที่ของผมแล้วก็ได้ ไม่มีเอิร์ธไม่มีแอร์ ทุกอย่างกลับมาสู่ภาวะปกติ เหมือนแค่เมฆหายไปพระอาทิตย์ยังส่องแสงแจ่มใสได้เหมือนเดิม เชิญครับ สุขสันต์วันช็อกโกแลตครับ คุณลูกค้ารับเลยดีครับ มุกไหนอีกเนี่ย